สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พี่มิอยู่ในสนามบินที่นี่นะคะที่มีน้องหมีเหลืองนั่นก็คือสนามบินที่ประเทศกาตาร์นั่นเองนะคะตอนนี้พี่มิกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะซึ่งการเดินทางกลับกรุงเทพในวันนี้ของพี่มิก็เป็นการเดินทางที่เรียกได้ว่า หลังจากการลาออกนะคะที่ทำเรื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่มิก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านของตนเองนะคะที่สนามบินเท่าที่พี่มิเห็นเนี่ยนะคะคือก็คนเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันค่ะช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีหลายเที่ยวบินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสนามบินก็เลยดูเหมือนพลุกพล่านนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะคนก็พี่มิว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่มออกมาเดินทางกันแล้วนะคะสำหรับเที่ยวบินของพี่มิในวันนี้นะคะตามตารางแล้วก็คือตอนประมาณตี 2:30นะพี่มิเองก็ยังมีเวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะคะก่อนที่จะไปที่เกตนะงั้นเดี๋ยวยังไงพี่มิก็คงจะเดินรอบๆแถวนี้ก่อนนะคะจริงๆพี่มิก็ไม่ได้มีแพลนหรือว่าอยากจะช้อปปิ้งอะไรเป็นพิเศษนะคะแต่อันเนี้ยเดินหาร้านแลกเงินนะเนื่องจากพี่มิเองก็ยังมีเงินกาตาร์ติดกระเป๋าอยู่บ้างนะคะพี่มิปิดบัญชีแล้วไงก็เลยต้องถือเป็นเงินสดนะคะงั้นเดี๋ยวยังไงพี่มิไปหาที่แลกเงินก่อนดีกว่าค่ะเป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะคะพี่มิแลกเงินเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็คงจะเดินไปที่เกตแล้วนะคะไม่เดินช้อปปิ้งแล้วนะเพราะว่าเอาเงินไปแลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่มิเองก็ไม่ชินกับบรรยากาศสนามบินอันนี้สักเท่าไหร่นะคือบอกตรงว่าเวลาที่ไปบินเนี่ยเขาก็จะมีช่องทางสำหรับพนักงานนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นช่องทางสำหรับผู้โดยสารนะที่พี่มิเองก็ไม่ได้เดินทางแบบนี้เป็นประมาณปีครึ่งแล้วนะคะวันนี้ก็แปลกหูแปลกตาไปเหมือนกันค่ะจริงๆหลายๆคนก็เคยสอบถามนะคะว่าเดินทางในสนามบินแบบนี้มีความรู้สึกกลัวกังวลใจคือเข้าใจนะคะว่าหลายๆคนกังวลเนี่ยแต่ที่เนี่ยเขาก็จะมีสตาฟมีพนักงานอยู่ตามจุดบริเวณต่างๆนะคะสามารถที่จะเอาตั๋วของเรา boarding pass เนี่ยค่ะให้เขาดูได้เลยนะเดี๋ยวเขาจะชี้ทางบอกแน่นอนค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะคะหากว่าเดินทางมาใช้บริการที่สนามบินกาตาร์ที่นี่เนี่ยนะคะแนะนำเลยว่าหากใครหลงทางนะให้เดินไปที่น้องหมีเหลืองนะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะระหว่างเส้นทางไปเกตต่างๆค่ะสำหรับสนามบินที่นี่นะคะหากว่าใครมาต่อเครื่องเป็นระยะเวลาหลายๆชั่วโมงนะก็จะแนะนำนะคะให้มองหาสัญลักษณ์แบบนี้นะเขาก็จะมีห้อง Quiet Room นะคะซึ่งจะเป็นที่นั่งแบบสามารถเอนหลังได้นะคะก็จะให้ความสะดวกสบายมากขึ้นสามารถนอนหลับพักผ่อนได้แล้วก็จะเป็นพื้นที่เงียบๆนะคะสำหรับการพักผ่อนจริงๆนะแต่ว่าถ้าเป็นที่นั่งบริเวณพื้นที่ด้านนอกเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความพลุกพล่านนะคะแล้วก็ที่นั่งเนี่ยไม่สามารถเอนตัวได้เหมือนกับในห้อง Quiet Room ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปก็สังเกตดูให้ดีๆด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะมีการแยกห้องระหว่างห้องของผู้หญิงแล้วก็ห้องของผู้ชายค่ะ
นี่นะคะหากเดินทางในช่วงเวลานี้เขาก็จะมี Travel Kit ให้เรานะคะซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็มีนะคะถุงมือSanitizer นะคะก็มีหน้ากากให้ค่ะส่วนอันนี้นะคะก็เป็น Amenity Kit นะของผู้หญิงก็จะเป็นสีทองนะคะด้านในเนี่ยก็จะมีสเปรย์ฉีดหน้าให้อันนี้ก็เป็นโลชั่นนะคะ Moisturizer มีที่อุดหูมีที่ปิดตานะคะมีลิปมันแล้วก็มีถุงเท้าซึ่งโดยปกติสิ่งที่พี่มิจะใช้ก็คือถุงเท้าค่ะสำหรับเที่ยวบินนี้นะคะมันก็เป็นเที่ยวบินตอนกลางคืนนะเครื่องจะขึ้นตอนประมาณตี 2:30นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีชุดนอนมาให้พี่มิด้วยนะแต่ส่วนใหญ่พี่มิก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะคะรู้สึกว่าวันนี้บนเที่ยวบินคนจะเยอะนะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเนี่ยนะคะเดี๋ยวก่อนที่เครื่องลงห้องน้ำก็ค่อนข้างจะมีความวุ่นวายแน่ๆเลยค่ะด้านในนะคะเขาก็จะมีอันนี้ใช้แน่นอนนะคะสลิปเปอร์นะเขาชุดนอนไซส์ S มาให้นะคะซึ่งจริงๆไซส์ S เนี่ยก็คือใหญ่นะคือซีซ่าสลัดนะคะแล้วก็แซนด์วิชลอฟเตอร์ค่ะ